สวัสดีครับคลิปนี้มาติดตั้ง Pi Hole บน Raspberry Pi 5 กันครับหลังจากที่คุณเข้ามาที่หน้าจอของ Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วบูตขึ้นมาแล้วล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็ปกติจะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้คุณเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาปกติแล้วก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์จะเป็น Chrome ก็ได้นะครับตัวนี้ผมเปิด Chrome ขึ้นมาให้เปิด Google ครับหลังจากนั้นก็ค้นหาเลย Pi-hole install นะครับคุณก็จะสามารถเข้ามาหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ pi-hole.net นะครับเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแบบนี้คุณก็สามารถขยายได้เลยผมถ่ายรูปหน้าจอแบบจริงให้ดูจะได้เห็นว่าเวลาที่เราเข้ามาเป็นแบบไหนนะครับหลังจากที่เข้ามา pi-hole.net เว็บไซต์เขาก็จะมีการอธิบายการใช้งานง่ายๆนะครับในการ install จะมีอยู่ทั้งหมดก็3แบบนะครับเขาสามารถที่จะ install แบบ Docker ก็ได้ install Pi-hole ทั่วไปก็ได้นะครับเวลาที่เราเข้ามา install ตัวนี้นะครับการ install Pi-hole จะมีทั้งหมดอยู่3ขั้นตอน3แบบนะครับแบบที่1เขาเรียกว่า install จาก repository นะครับแล้วก็สั่ง run แบบที่2ดาวน์โหลดแมนนวลเลยแล้วก็ install แล้วก็ run นะครับแล้วก็แบบที่3เนี่ยจะเป็นการใช้ Docker นะครับสามารถเลือกได้เลยจะใช้แบบไหนปกติแล้วผมชอบใช้วิธีที่2นะครับดูมันง่ายกว่านะ will get ไฟล์ลงมาแล้วก็สั่ง install ได้เลยนะครับถัดจากนั้นง่ายสุดก็ให้คุณ copy ครับหรือจะพิมพ์ตามก็ได้นะครับคัดลอกเลยเข้ามาที่ command แล้วก็คลิกขวา paste ครับเสร็จแล้วก็ enter เรียบร้อยนะครับ save to นะครับตรงนี้มาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์บรรทัดถัดไปเสร็จแล้วก็ enter ครับมาแล้วมันดูง่ายๆนะครับการ install Pi-hole ก็ปล่อยให้เขาจัดการไปครับโอเคมาแล้วนะครับตกลงครับเขาบอกว่าบริจาคหน่อยนะเขาต้องการ static IP address แนะนำว่า fix IP ให้เขาด้วยจะได้ไม่เปลี่ยนแล้วก็เอา IP ไปเป็นค่า DNS ของเครื่องคอมในบ้านหรือไปใส่ใน DHCP ก็ได้นะครับ continue interface ต้องการใช้ตัวไหนนะครับผมก็จะ fix IP เดี๋ยวผมเอาสาย LAN มาเสียบครับถ้าใช้สาย LAN ก็จะดูนิ่งๆหน่อยนะครับตอนนี้สังเกตดูสาย LAN เชื่อมมาแล้วครับเป็น IP 192.168.7.205 ด้านบนขวานะครับเสร็จแล้วก็ enter เขาถามว่าจะ upstream DNS ไปคุยกับใครก็ตามนี้เลยครับตกลงเลยครับ enter block list include อะไรบ้างก็ง่ายสุด enter ครับใช่ install admin web interface หรือเปล่าง่ายมากจะต้องเข้าทางเว็บครับใช่ enter ครับ web server require โอเค enter ครับ enter ต้องการแบบไหนโชว์ทุกอย่างจะได้สวยๆมีล็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ enter ก็ปล่อยให้เขาติดตั้งตามที่เราเลือกไปครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วครับเขาบอกว่าหลังจากนั้นให้เอาเบอร์ IP เบอร์นี้ 192.7.205 ไปเป็น IP DNS 1 ของเครื่องคอมในบ้านอุปกรณ์ในบ้านนะครับแล้วก็คุณสามารถเข้ามาตั้งค่าผ่านเว็บแอดมินโดยพิมพ์ IP 192.168.7.205 ตัวนี้
ก็โอเค Enter ตกลงเลยครับถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณคัดลอกตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับตัวนี้ต้องจำนิดนึงตัวนี้มันจะเป็น http://192.7.205/admin นะครับก็ copy ไว้เลยแล้วเราเอามาลองเลยครับ Ctrl V ครับ Enter มาแล้วครับโอเคหลังจากที่เราติดตั้ง Pi-ho สำเร็จนะครับเขาจะมีบอกพาสเวิร์ดไว้ตรงนี้เป็นตัวสีเขียวแล้วก็มีคอมมานด์อยู่ด้านล่างครับให้คุณ Copy ตัวนี้มานะครับถ้าต้องการเคลียร์พาสเวิร์ดหรือ change ให้พิมพ์ในคอมมานด์นะครับว่าเป็น Pi-ho -a -p นะครับแต่เราสามารถเข้าได้โดยการเอาพาสเวิร์ดตัวนี้มาล็อกอินครั้งแรกนะครับวางเลยง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ Enter ครับคุณก็จะเข้ามา Pi-ho ได้นะครับบันทึกสักหน่อยเท่านี้ก็สามารถเข้ามาจัดการ Pi-ho ตัวนี้ได้แล้วนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ให้ใช้งานได้ง่ายผมจะเปลี่ยนพาสเวิร์ดนะครับเราจะพิมพ์ Pi-ho -a -p นะครับ Enter แล้วก็พิมพ์พาสเวิร์ดอะไรก็ได้นะครับเป็นพาสเวิร์ดของ Microsoft P ใหญ่ assign ssw 0 rd นะครับแล้วก็ P ใหญ่ assign ssw 0 rd เขานิยมใช้กันคือมันเป็นพาสเวิร์ดคอมเพล็กซ์ในตัวนะครับแต่เขาก็รู้กันหมดแล้วแหละนะครับโอเคลองกลับมาที่หน้านี้ครับแล้วเราก็ลองทดสอบพาสเวิร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับล็อกเอาท์แล้วก็ใส่พาสเวิร์ดใหม่ครับ P ใหญ่ assign ssw 0 rd enter โอเคบันทึกอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับคราวนี้เราจะไปควบคุม Pi-ho ผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เพื่อความแน่นอนแล้วก็ IP ไม่เปลี่ยนนะครับแนะนำให้ฟิก IP ขา LAN ของ Raspberry Pi ให้เรียบร้อยนะครับผมจะใช้วิธีเข้ามาเช็ค IP ก่อนซึ่งก็พอจะรู้แล้วแหละเมื่อสักครู่นะครับให้เปิดcommand หรือ shell ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ ifconfig นะครับคุณจะเห็น IP ของทั้ง LAN ทั้ง wireless LAN ขึ้นมานี่เป็น IP ของสาย LAN นะครับจะบอก Internet Address ตัวนี้ IP address นะครับแล้วก็ subnet mask หลังจากนั้นก็มาด้านล่างครับตามเมาส์มาเลยคลิกทีหนึ่ง Advanced Option นะครับแล้วก็ Edit Connection สังเกตดูว่าผมจะใช้เมาส์เป็นหลักเพราะว่ามันดูง่ายดีนะครับจริงๆคอมมานด์ก็ได้แต่หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะมองว่าการใช้เมาส์มันง่ายกว่าผมก็ดับเบิลคลิกครับขึ้นมาแบบนี้นะครับพอเห็นจอ Raspberry Pi 5 มันง่ายกว่า Raspberry Pi Zero เยอะเลยนะครับค่อนข้างชอบหลังจากนั้นก็มาที่ตั้งค่า IPv4 ครับเมธอดจากอัตโนมัติอยู่นะครับเราเปลี่ยนเป็นกำหนดเองนะครับแล้วก็ add ใส่ IP ทางด้านซ้ายครับเป็น 192.168.7.205 ตามที่เขาแสดงเลยนะครับจะเหมือนกันก็ตามนี้ครับแล้วก็ส่วน IP ของ Gateway นะครับ Gateway ก็ใส่ IP ของ Gateway ที่บ้านเป็น IP ของเราเตอร์คุณนั่นแหละนะครับปกติก็เขาจะบอกอยู่แล้วว่า IP เบอร์อะไรนะครับคุณสามารถที่จะเช็คจากเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับของผมก็เป็น 192.168.7.1 ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย DNS ของตัวนี้ใส่เป็นของตัวเครื่อง Raspberry Pi เองนะครับใส่เป็น 8.8.8.8 ก็ได้นะ
โอเคประมาณนี้เลยบันทึกครับเสร็จแล้วถัดจากนั้นลองอีกครั้งหนึ่งว่า IP เป็นเบอร์เดิมหรือเปล่านะครับโอเคได้แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปใช้งานในคอมพิวเตอร์ครับผมก็จะวาง Raspberry Pi ตัวนี้เอาไว้นิ่งๆนะครับเราสามารถที่จะติดตั้งสวิตช์ไอลงไปอีกก็ได้เพราะว่าเขาเหมือนเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนั่นเองสุดท้ายเครื่องนี้จะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์เล็กๆตัวหนึ่งที่เราติดตั้งอะไรลงไปก็ได้เป็นเซอร์วิสในเครือข่ายในเน็ตเวิร์กของเราตอนนี้มี Pi Hole Run อยู่แล้วนะครับเราวางไว้นิ่งๆเลยปล่อยให้เขาทำงานแต่ว่าหาพัดลมมาเป่านิดนึงแล้วก็เช็คดูว่าร้อนไหมนะครับปกติพัดลมตัวเนี้ยจะไม่ทำงานตลอดเวลาจะรอให้ฮีทซิงค์ร้อนขึ้นมาเยอะๆหน่อยพัดลมถึงจะหมุนนะครับผมสังเกตดูน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับกลับมาในคอมพิวเตอร์นะครับเราจะเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมโดยการเอาลิงก์มาใช้งานที่เครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับกด enter ก็จะเป็นการเปิดหน้า Admin Console นะครับใส่พาสเวิร์ดเดิมเราเข้าไปเราก็จะสามารถใช้งานตัว Pi-hole ได้แล้วตัวนี้เป็นหน้าแอดมินนะครับให้เข้ามาดูที่ส่วนต่างๆตอนนี้เขามี Domain List อยู่ใน Database ประมาณ 143,000 list นะครับ Query Log ยังไม่มีเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าให้มาใช้ DNS ที่ Pi-hole นะครับ Query Log แล้วก็อื่นๆสามารถดูได้กลุ่มของโดเมนกลุ่มของอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรครับข้ามไปก่อนนะครับผมเคยอธิบายไว้แล้วส่วนหนึ่งตอนที่ทำ Pi-hole บน Raspberry Pi Zero นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ส่วนโดเมนตัวนี้ก็เป็นโดเมนที่เขามีอยู่แล้วนะครับ add list คุณสามารถเพิ่มเองได้นะครับหรือจะจัดกลุ่มหรือจะปรับอะไรก็แล้วแต่นะครับ add new add list ก็ได้นะครับผมก็จะใช้ default นี่แหละ local DNS สามารถที่จะใส่ local DNS ได้เพื่อที่จะให้เขา redirect นะครับถ้าเกิดว่าต้องการ redirect ชื่อสักชื่อหนึ่งให้ไปเว็บไซต์อื่นนะครับโดยที่ไม่ใช่ไปเว็บไซต์จริงอย่างเช่นเวลาที่เขาเจอ IP ของเว็บที่ไม่พึงประสงค์ครับให้เขา redirect ไปเว็บไซต์บริษัทเราหรือ redirect ไปเว็บสักเว็บหนึ่งที่มันขึ้นเป็นคำเตือนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยทูอื่นๆเครื่องมือครับก็ข้ามไปก่อน setting ตัวนี้เป็นการ disable lock restart อะไรพวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะแค่นี้ยังไม่ตั้งค่าอะไรพิเศษนะครับ DNS สามารถที่จะเลือก DNS อื่นๆได้ DNS ที่จะ query จากไหนนะครับตอนนี้ก็เขาติ๊กเป็นคอร์ส9เอาไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็ผมจะติ๊กเพิ่มก็ได้นะครับ IPv4 ให้ไปถาม Google ด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับจริงๆเป็น default ก็ได้นะยังไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ DHCP เราสามารถให้ Pi-hole แจก DHCP ได้ก็คือให้ Raspberry Pi นั่นแหละครับแจก DHCP ในบ้านก็ได้นะครับแต่บางทีก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ข้ามไปก่อนครับเว็บอินเทอร์เฟซเราสามารถตั้งค่าสีปรับความสวยงามได้นะครับอื่นๆก็ถือว่ายังไม่มีอะไรพิเศษแล้วกันนะครับโอเคคราวนี้เรามาลองใช้งานแล้วก็ดูสถิติกันนะครับว่าเขาจะมีแอดวิ่งเข้ามาหรือเปล่านะครับผมเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตั้งค่า DNS เป็นตัวใหม่เข้ามา property ครับมาที่ IPv4 นะครับแล้วเราจะเปลี่ยนทิศทางปกติเราเตอร์เราแจก IP เบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดมีการตั้งไว้แล้วอาจจะเป็น Google 8.8.8.8 อย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนทิศทางใหม่นะครับเราจะตั้งค่า DNS ของเครื่องคอมและอุปกรณ์อื่นๆเป็น192.168.7.205มันก็คือ IP ขาแลนของ Pi-hole ของ Raspberry Pi นั่นเองนะครับ DNS เราจะชี้มาที่นี่ตัวนี้จะเป็นการฟิลเตอร์ว่าชื่อแต่ละชื่อเนี่ยเขาสามารถออกเว็บไซต์ได้ไหมนั่นเองนะครับโอเคเสร็จแล้วก็โอเค
close ครับมาแล้วครับมีการคิวรี่มาแล้วกับโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องของผมเองนะครับง่ายสุดเราทดสอบเลยครับทดสอบกับหน้าเว็บนี่แหละนะครับโดยการพิมพ์ Google เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้เห็นภาพนะครับแบบนี้เลยนะดูว่าคิวรี่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมจะเข้าเว็บหนังนะครับ Movie Free HD แบบนี้เลยมาแล้วครับคิวรี่ก็จะเด้งๆสังเกตดูแอดหายไปเยอะเลยนะครับปกติเด้งต้องมีป๊อปอัพแอดขึ้นมาข้างๆเต็มไปหมดเลยตอนนี้เหลือน้อยลงมากนะครับเราสามารถกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยครับสังเกตดู total query block มันจะเพิ่มขึ้นเยอะพวกแอดก็หายไปเยอะมากๆเลยนะครับพอเราดูเว็บใหม่เว็บอื่นส่วนใหญ่พวกที่เข้ารู้ Database ที่มีอยู่ใน Pyho เนี่ยเขาจะบล็อกไปหมดแล้วนะครับเนี่ยปกติมันต้องเยอะกว่านี้นะพรึบขึ้นมาเลยนะครับสังเกตดูตอนนี้มีการบล็อกค่อนข้างเยอะมากเนี่ยครับนี่คือสัดส่วนของการบล็อกเยอะเป็นสีส้มเลยนะครับมาดูคิวรี่สักนิดนึงเขาบล็อก Google Ad Service ไปแล้วก็เนี่ยครับโอเคโดนบล็อกไปแล้ว Google ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยอยู่ใน blacklist ของ Pyho นะครับก็เริ่มต้นประมาณนี้กรณีที่คุณต้องการทดสอบนะครับคุณสามารถค้นหา Google ว่า test Pyho ก็ได้นะครับเขาจะมี test site ขึ้นมาให้เลือกมีตัวนี้ด้วยครับ Fast the Pyho Guide อะไรเนี่ยครับโอเคเปิดลองทดสอบดูครับว่าบล็อกได้จริงไหมบล็อกแล้วก็มี Extreme Ad Blocker Test นะครับผมเปิดมา3เว็บเลยอันนี้คือ Test Pyho โอเคนะครับเขาให้เข้าเว็บนี้แล้วดูว่าแอดขึ้นหรือเปล่านะครับ Can you block it อีกทีหนึ่งครับ Simple Test โอเคว่างเปล่าเขาบอกว่าเวทประมาณ5วินาทีโอเคครับอันนี้ถือว่าบล็อกหายไปเยอะเลยนะครับ Pyho Tester เขาบอกว่าถ้าคุณเห็นแอดแสดงว่าไม่ได้บล็อกถ้าคุณไม่เห็นแอดเลยแสดงว่า Pyho ทำงานแล้วโอเคประมาณนี้นะครับตอนนี้คิวรี่เพิ่มไป361แล้วนะครับแต่ก็ต้องทำใจนะบางทีบางเว็บเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่เห็นข้อมูลบางอย่างนะครับอย่างเช่นลองดูที่กระปุกครับไพโฮบล็อกเพิ่มขึ้นปกติแล้วตรงเนี้ยจะมีแอดอยู่นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีแอดอยู่เขาก็จะบล็อกไปแล้วเห็นเป็นว่างๆแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งและใช้งานไพโฮนะครับใช้งานเป็นสวิตช์หนึ่งบน Raspberry Pi 5 ได้สบายๆเนื่องจากว่า Raspberry Pi 5 ค่อนข้างเร็วเราสามารถติดตั้งสวิตช์หลายอย่างพร้อมกันได้หนึ่งนั้นคือ Pyho ทำเป็น DNS Server นะครับก็เอาวิธีการติดตั้งมาประมาณนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วก็หาคำตอบมาให้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะทำเองได้ไม่ยากนะครับตอนนี้แอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเป็น390แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์เทในการบล็อกคือ21คิวรี่บล็อกไปแล้ว85นะครับก็เอามาฝากสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ